มาถึงจมูกแล้วแหมไหว้พระตรงนี้ก่อนเดินได้นะอย่าไปถามเขานะกล้องเลยตรงเนี้ยดูแม่น้ำก่อนถ่ายไม่ทาน ถ่ายรูปสิถ่าย3 นาทีแล้วนะตัวเองระวังหล่นนะกลัวจะจำเป็นกล้องเดียวเลยกิโลเดียวนะครับถ่ายเองเลยกิโลไหมจับเครื่องจะพากับน้ำถ่ายอย่างนี้น้ำก่อนเลย ถ่ายเดี๋ยวก็ถึงให้เราแล้วคนวิ่งเหนื่อยเลยคนก็ไม่รู้ไงเอาหอบลูกหอบแล้วกินตรงเนี้ยกระโดดลงไปมีถ่ายด้วยเหรอครับรถไฟไม่หยุดกันเลยรถไฟวิ่งเบายังไม่หยุดได้ก็ออกกำลังกายข้างหน้ายองๆหน่อยนะครับให้ข้างหลังถ่ายบ้างนะได้ครับน้ำลงไปหน่อยค่ะลงไปเลยใช่คุณเล่น นั่งเลยลงไป จับไปด้วยนะครับ ลงไปจริงแล้วพี่พศเอาเดี๋ยวพี่นะ